สุริยะลืม ก็พอดีออกมาซื้อตรงไปไม่เป็นถนนสุริยะเมืองเล่นดีนะแถวเนี้ยนี่ไงเล่นกันดีอ่ะเต้นในรูปนี่ ปิดกันหมดนั่นแหละที่หนูดูนะคะ เ